นะคะคัตตี้ก็จะมาพูดถึง 50 facts about me ค่ะเย้ไปเริ่มกันเลยค่ะข้อที่1นะคะชื่อคัตตี้นะคะรัสลินธนาชัยวัฒนโพคินค่ะข้อ2นะคะคัตตี้เกิดปี1990ค่ะแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นเด็ก90เนาะเพราะว่าน่าจะเป็นเด็กยุค2000ใช่ไหมคะเขาน่าจะวัดตอนที่เราอายุเป็นวัยรุ่นข้อ3นะคะคัตตี้เนี่ยเติบโตมากับยุคโปรโมทนะคะแล้วก็ยุคกามิกาเซ่ค่ะข้อ4นะคะคัตตี้เป็นลูกเซี่ยวนะคะเวียดนามฝรั่งเศสค่ะเวียดนามเนี่ยเกือบ 100% แล้วที่เหลือเนี่ยเป็นเซี่ยวของฝรั่งเศสนะคะข้อ5นะคะชื่อว่าลีเนี่ยก็มาจากตอนเกิดมามีชื่อจริงว่าลีค่ะแต่พอเข้าโรงเรียนตอนวัยเด็กเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็นชื่อจริงแบบภาษาไทยนะคะข้อ6นะคะมีพี่น้อง3คนนะคะเป็นน้องคนสุดท้องค่ะพี่ชาย2คนชื่อพี่เอ็ดดี้แล้วก็พี่บอนนี่ค่ะแล้วก็ข้อ7นะคะชื่อแคทตี้เนี่ยพี่เอ็ดดี้เป็นคนตั้งให้ค่ะแคทตี้นะคะเกิดและใช้ชีวิตวัยเด็กที่จังหวัดสกลนครค่ะจนอายุ14ปีนะและมัธยมปลายนะคะเรียนที่โรงเรียนอุดมศึกษาค่ะข้อ10นะคะพออายุ16นะคะพี่แคทตี้ก็ไปเรียนที่เมลเบิร์นนะคะประเทศออสเตรเลียค่ะไปเรียนภาษานะคะเป็นช่วงที่ได้ก้าวเข้ามาสู่ช่วงโซเชียลมีเดียนะคะเพราะว่าตอนที่ไปเรียนเนี่ยเอากล้องไปด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ถ่ายรูปเยอะก็อัพโหลดลงไฮไฟล์นะคะทำให้เริ่มมีคนเนี่ยเริ่มรู้จักทางโซเชียลมีเดียตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาข้อ11นะคะคัตตี้เนี่ยเริ่มหาตังค์ได้ครั้งแรกตอนอายุ15ปีค่ะมีโมเดลลิ่งนะคะติดต่อให้ไปแคสพวกโฆษณานะคะไอศครีมขนมอะไรนะคะก็เลิกทำไปตอนอยู่ประมาณปี1ปี2เพราะว่าเรียนหนักนะคะแล้วก็ขาดเรียนไม่ค่อยได้เลยก็เลยไม่ได้ไปทำพวกแคสงานตรงนั้นแล้วค่ะลืมบอกมีอีกงานนึงนะคะไปเรียนเต้นที่แกรมมี่นะคะก็เลยได้ไปเต้นใน MV ของก๊อฟไมค์นะคะซึ่งแบบเพลงอัลบั้มเพลงแรกเลยเขาก็จะเอาเด็กที่แบบเรียนเต้นในคลาสเนี่ยไปเต้นนะคะก็คือเต้นแบบโอ้โหเช้ายันตี 2 ตี 3แล้วก็พี่คัตตี้นะคะจบปริญญาตรีนะคะจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะคณะ Communication Arts นะคะ Major Advertising ค่ะก็ข้อที่13นะคะจบที่เกรดเฉลี่ย 3.6 ค่ะข้อ14นะคะตอนวัยเด็กเนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างดื้อมากนะคะแล้วก็เป็นเด็กที่ไม่เรียบร้อยเลยผู้ใหญ่ก็จะชอบหัวหยิกๆอันนี้น่ารักแต่คือนิสัยไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะก็ยกตัวอย่างความดื้อของเราเช่นเวลาเราป่วยอย่างเงี้ยจะกินยาทีที่บ้านต้องให้พี่เลี้ยงเนี่ยจับแขนจับขาล็อกแขนล็อกขาคนละข้างคนละฝั่งนะคะแล้วคุณพ่อเนี่ยเอายาป้อนให้เป็นยาน้ำยาเด็กใช่ไหมคะแล้วเราก็พ่นใส่หน้าพ่อเราเลยนะคะข้อที่15นะคะนิสัยพี่คัตตี้เริ่มเปลี่ยนตอนที่เข้ามาเรียนที่กรุงเทพไม่มีคุณพ่อคุณแม่ตามใจเหมือนอยู่ที่บ้านและไม่ได้มีแบบคุณตาคุณยายอะไรตามใจมาอยู่กับพี่ชายนะคะแล้วก็เพื่อนเป็นเพื่อนใหม่หมดเลยเราจะทำนิสัยเอาแต่ใจตัวเองอย่างเดิมก็ไม่ได้คงไม่มีใครเอาใจเราให้นะคะก็เริ่มปรับนิสัยเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะเป็นคนที่เหมือนแบบก็ดีขึ้นนั่นแหละ ข้อที่16นะคะจะบอกว่ากลับมาจากที่เรียนที่เมลเบิร์นนะคะกลับมาปุ๊บได้ไปลองการเที่ยวผับนะคะแต่ตัดมาที่ข้อ17นะคะปัจจุบันเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบบรรยากาศการไปเที่ยวผับเลยแล้วก็จะรู้สึกไม่เอนจอยเลยนอกจากจะไปเนี่ยเฉพาะเวลาที่เป็นวันสำคัญนะคะเช่นวันเกิดเพื่อนชอบแบบที่ private ที่มีแค่เพื่อนเราแล้วเต้นเต็มที่อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบดื่มแอลกอฮอล์เลยณปัจจุบันนะคะก่อนชอบแต่ตอนนั้นไม่ชอบเลยนะคะรู้สึกไม่อร่อยแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบ feeling หลังแท้งที่อีกวันหนึ่งมันผะอืดผะอมทรมานนะคะถ้าให้เลือกเมาเนี่ยจะเลือกวันสำคัญเท่านั้นแต่ขนาดงานแต่งงานตัวเองยังไม่เมาเลยทุกคนข้อ19นะคะแคทตี้เนี่ยเริ่มแต่งหน้าครั้งแรกอายุ15ค่ะตอนนั้นเนี่ยหลังเลิกเรียนนะคะก็จะไปโผล่ตามเคาน์เตอร์แม็กเคาน์เตอร์สตีล่าเคาน์เตอร์บอบบี้บราวน์เคาน์เตอร์เดอะบอดี้ช็อปนะคะแล้วก็ธุรกิจของที่บ้านแคทตี้นะคะในช่วงวัยเด็กนะคะทำโรงงานการเมนนะคะหรือว่าโรงงานผลิตพวกเสื้อผ้าต่างๆนะคะทำให้แคทตี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบคุ้นเคยชินกับแบบอุตสาหกรรมประเภทนี้ข้อ21นะคะจริงๆแล้วเนี่ยแคทตี้เนี่ยออริจินอลแล้วเนี่ยเป็นเด็กหัวหยิกผมทองนะคะผู้ใหญ่จะเรียกเราว่าหมูหยองนะคะแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบจุดด้อยของเราพอโตเป็นสาวเนี่ยอายุประมาณ13อะไรเงี้ยก็จะเข้าแบบมัธยมต้นก็ไปยืดนะคะแล้วแบบผมยาวมาเมื่อไหร่ก็ไปยืดจนปัจจุบันมันไม่หยิกแล้วไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันกลายเป็นไม่หยิกแล้วก็แบบม้วนก็ไม่ติดคือถ้าอยากย้อนเวลากลับไปเรื่องนี้มากเลยอยากจะแบบไปเขย่าตัวเองตอนเด็กแล้วบอกว่าอย่าไปยืดนะอย่าไปทำนะรู้ไหมแบบทันที่ผมหยิกเนี่ยมันเป็นซิกเนเจอร์ของเราข้อ22นะคะอันนี้ก็เขินเหมือนกันตอนเป็นเด็กเนี่ยเป็นเด็กที่ขาดสารอาหารนะคะ
นะคะเพราะว่าเป็นเด็กที่ไม่ชอบทานอาหารเลยผอมมากนะคะจนคุณแม่ต้องพาไปหาหมอขอยาว่าแบบทานยาอะไรให้เรารู้สึกอยากอาหารก็เหมือนตอนนั้นก็ได้ทานแบบน้ำมันตับปลาที่มันเป็นรสเปรี้ยวๆอ่ะข้อ23นะคะอาหารที่ชอบอาหารไทยนะคะได้ทุกภาคเลยนะคะอาหารญี่ปุ่นนะคะอาหารเกาหลีอาหารจีนค่ะข้อ24นะคะเมนูที่ชอบนะคะที่ชอบเมนูที่มีผักเยอะๆนะคะที่เป็นคนที่ชอบทานผักมากนะคะที่จะชอบอะไรแบบแหนมเนืองอะไรเงี้ยแบบมีผักห่อข้อ25นะคะคัตตี้จบปริญญาโทนะคะที่ Istituto Marangoni นะคะที่ลอนดอนค่ะคณะแฟชั่นคอมมูนิเคชันแอนด์โปรโมชั่นนะคะงงตัวเองมากเลยข้ามไปข้ามมาแทนที่ข้อการศึกษาจะเอาไปอยู่ด้วยกันให้มันจบๆเนาะแล้วก็คัตตี้นะคะเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวครั้งแรกตอนที่อยู่ปี4เทอม2ค่ะตอนนั้นก็ทำแบรนด์เสื้อผ้า Made of Fabric นี่แหละค่ะข้อ27นะคะสีที่ชอบจริงๆสีที่ชอบเนี่ยมันเปลี่ยนตามแบบซีซั่นอะแต่ว่าถ้าเป็นสีที่ชอบตลอดกาลก็จะเป็นสีชมพูค่ะแต่ตอนนี้คัตตี้ชอบสีเขียวโอลีฟแล้วก็ชอบสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะนี่ค่ะสีนี้28นะคะสัตว์ที่ชอบนะคะคัตตี้ชอบสุนัขค่ะแต่ก่อนตอนเด็กๆนะคะชอบสิงโตชอบช้างแต่พอเราโตขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มชอบอะไรที่แบบมันเป็นไปได้มากขึ้นนะคะเพราะว่าสิงโตมีโอกาสเจอยากขอเล่าย้อนไปตอนเด็กๆนิดนึงว่าชอบสัตว์ขนาดไหนมีความฝันวัยเด็กว่าอยากจะเลี้ยงสัตว์ตลอดเวลานะคะแต่ว่าบ้านที่อยู่เนี่ยเป็นเหมือนตึกสำนักงานนะคะบ้านมันไม่ได้ practical กับการเลี้ยงแอบเลี้ยงอะไรเงี้ยไปซื้อไก่ที่ตลาดนะคะเป็นลูกเจี๊ยบเขาจะขายแบบลูกเจี๊ยบที่เป็นสีนั้นก็โดนแบบจับได้ให้เอาแบบไปคืนหรือว่าแอบเอากระต่ายมาเลี้ยงนะคะแบบไปซื้อกระต่ายมาแล้วเราก็ไปหลอกพ่อแม่ว่ากระต่ายตัวเนี้ยหนูก็ไปเจอที่ระเบียงอะไรเงี้ยตอนนั้นพ่อแม่ก็เชื่ออะไรเงี้ยว่าโอเคมันมาเองที่ระเบียงก็เลยขอเลี้ยงอ่ะแต่ตอนนี้คิดไปคิดมาก็คิดว่าพ่อแม่คงน่าจะแกล้งเชื่อเพราะว่ากระต่ายมันไม่น่าจะโผล่มาอยู่ที่ระเบียงชั้น3ที่มีลูกกรงอ่ะข้อที่29นะคะสไตล์หนังที่ชอบหนังที่เป็นแบบ based on true story นะคะหนังสไตล์ชีวประวัติอะไรเงี้ยยกตัวอย่างเช่นเรื่องกัปตันฟิลิปนะคะพวกแบบสไนเปอร์ข้อที่30แล้วนะคะโอ้โหดาวเนินมาเกินครึ่งทางแล้วสไตล์เพลงที่ชอบวัยเด็กจะชอบเพลงที่แบบมีท่าเต้นประกอบนะคะยกตัวอย่างเช่นเฮฮัลเล่ฮัลเล่วังกานะคะผีฟ้าเอ้ยนะคะแล้วตอนเด็กเนี่ยจะเป็นเด็กที่ชอบทำการแสดงเหมือนตอนเนี้ยที่หมุนขายชุดอะไรเงี้ยช่วงวัยรุ่นมัธยมมหาลัยก็จะเริ่มแบบมีความฟังเพลงสากลมากขึ้นเลดี้กาก้าเนี่ยก็จะชอบเวียดหน่อยแบบลองแล้วมีท่อนแรปพอวัยปัจจุบันนะคะเป็นยุคที่แบบเป็นยุคเหมือนยุคมืดของวงการเพลงเพราะว่าไม่ค่อยฟังเพลงเลยเพลงที่ฟังทุกวันนี้ก็เป็นเพลงที่คุณตั้มคนขับรถเปิดในวิทยุรถนะคะก็จะได้ยินตอนนี้ก็ได้ยินบ่อยมากก็คืออะไรเวรกรรมทำไมมาเร็วเหลือเกินอ่ะข้อที่31นะคะประเทศที่ชอบที่สุดตอนนี้ค่ะขอแบ่งออกเป็น3สไตล์แล้วกันค่ะทะเลนะคะชอบโบราณที่สุดเลยเพราะว่าที่ไปมาน้ำมันสียูนิคไม่เหมือนสีอื่นนะคะมีความสีแบบไปดูในเพจท่องเที่ยว Travel with Catherine ที่ใส่วิดีโอข้างบนดูสีนั้นอ่ะส่วนเมืองร้อนแล้วกันชอบโพซิตาโนนะคะที่อิตาลีมากใครยังไม่ดูก็ไปเลื่อนดูคลิปโพซิตาโนเนาะเมืองมันมีความเป็นดอเช่กับบานามันมีความมีเสน่ห์ในตัวต่อไปเมืองหมดหิมะแล้วกันถ้าหิมะเนี่ยที่ได้ว้าวเลยคือเซอร์แมทนะคะคือแบบเหมือนเมืองซานตาคลอสเลยค่ะทุกคนแต่ถ้าเป็นเมืองที่ชอบในแง่ของช้อปปิ้งนะคะต้องให้ลอนดอนข้อ32แบรนด์ที่ชอบแค่ไม่นับแบรนด์ตัวเองค่ะจริงๆเนี่ยมันแล้วแต่ช่วงแต่ว่าถ้าช่วงนี้เขาที่ชอบ Chanel เขาที่ชอบดีไซน์ที่มันมีความเฟมินินนะคะแล้วก็มีความแบบมินิมอลซิมเปิลเฟมินินอยู่ในตัวเดียวกันข้อ33นะคะเห็นแคทตี้มีความแบบผู้หญิงอย่างนี้นะคะวัยเด็กเนี่ยแคทตี้เป็นเด็กที่ติดเกมนะคะเล่นเกม Ragnarok เล่นเกม Harvest Moon Counter Strike Red Alert ช่วงนึงก็ติด ROV ค่ะแต่ตอนนี้เลิกแล้วข้อที่เท่าไหร่ละคะว่ามาค่ะ34ค่ะ34นะคะเรานี่ก็นึกไม่ออกเลยว่าจะพูดอะไรแล้วก็นึกย้อนไปถึงอะไรที่เบสิกสูง160วงเล็บที่วัดได้สูงสุดนะคะน้ำหนักปัจจุบันนะคะ41ค่ะอก29เอว23สะโพก34ค่ะข้อ35ค่ะตั้งแต่เกิดมามีสัตว์เลี้ยงมีชื่อว่าอะไรบ้างคะเยอะไปหมดสุนัขตัวแรกพันธุ์พุดเดิลนะคะชื่อว่าแล็กซี่จำไม่ได้ว่าเอามาจากหนังเรื่องอะไรนี่แหละตัวที่2พันธุ์ชิสุนะคะชื่อว่าบ๊อบบี้อย่างที่บอกมีเลี้ยงกระต่ายเลี้ยงไก่อะไรทุกอย่างมีชื่อหมดแต่นั้นจำไม่ได้แล้วจริงๆแล้วก็มียุคนึงที่เป็นสัตว์ที่คุณพ่ออนุญาตให้เลี้ยงนะคะคือปลาเพราะว่าปลาเนี่ยสามารถเลี้ยงในบ้านที่เป็นลักษณะไม่มีสวนได้นะคะก็คือเป็นตู้ปลาชื่อปลาออสการ์ปลาที่แบบเหมือนต้องกินเนื้อสดเบาๆอ่ะแล้วข้างหน้าบ้านเป็นบ่อเลี้ยงปลาทองปลาหางนกยูงก็คือแบบจอยมากนะคะแบบตอนที่ดีใจมากเลยที่ได้เลี้ยงปลานะคะแต่เราก็จำไม่ได้ว่าปลาชื่ออะไรบ้างนะคะแล้วก็ที่อยู่บ้านที่กรุงเทพเนี่ยลาบราดอร์นะคะเป็นหมาของพี่ชายชื่อว่ารัมบ้านี่พี่เขาตาลาบราดอร์เป็นหมาที่แบบดีมากถ้าใครอยากเลี้ยงหมานิสัยดีๆสักตัวที่แนะนำโกลเด้นแล้วก็ลาบราดอร์แต่ตอนนี้เลี้ยงยอร์กเชียร์ชื่อว่าเข้ม
Diamond กับ G Seed ค่ะจริงๆอ่ะชอบดอกไม้นะแบบว่าเวลาเห็นดอกไม้อยากแบบไปถ่ายรูปมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าดอกไม้ที่ชอบอยากได้เลยก็คือไม่มีแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากให้แฟนเราให้ดอกไม้รู้สึกมันเป็นอะไรที่เปลืองเงินมันมีหลายที่เหมือนกันที่แฟนซื้อช่อดอกไม้มาให้ช่อละ10,000อะรับปริญญาถ่ายรูปทั้งวันก็เหนื่อยอยู่แล้วอะต้องเจอดอกไม้3 กิโลของแฟนเอามาให้คือรู้สึกแบบมันเสียดายเงินอะให้มันอยู่บนต้นต่อไปก็ได้แต่เราแบบไปหยิบถ่ายเอาอะไรเงี้ยไม่ต้องมาเป็นช่ออะไรเงี้ยเปลืองเงินจริงๆค่ะถ้าให้คนอื่นอะเราโอเคแต่ถ้าให้เรารับอะเราไม่อยากรับเวลาเครียดอะไรเงี้ยนะคะมักจะแบบออกมาทางร่างกายก็คือจะปวดตรงนี้แบบออฟฟิศซินโดรมแล้วก็จะปวดไมเกรนนะคะวิธีที่ดีสุดคือการไปนวดสปานะคะไปนวดอโรมาให้เขานวดหลังให้เขานวดศีรษะให้นะคะก็จะรู้สึกดีขึ้นรู้สึกผ่อนคลายขึ้นค่ะ ข้อ 38 มีธุรกิจอะไรบ้างคะ ณตอนนี้นะคะปี 2019 นะคะธุรกิจที่ทำอยู่นะคะก็มีแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นวันทูแบรนด์เสื้อผ้า Made of Fabric นะคะแผ่นหอมใส่รถเท็ดอาคานะคะแบรนด์สกินแคร์ Baby Kiss Thailand นะคะแล้วก็ยังมีขนตาปลอมแล้วก็คอนแทคเลนส์นะคะที่ยังขายอยู่นะคะแล้วก็มีด้าน KOL นะคะที่จะแบบทำคอนเทนต์ให้ลูกค้านะคะก็มีประมาณนี้ค่ะข้อที่ 39 นะคะตอนที่คัตตี้เป็นเด็กเนี่ยเป็นเด็กที่รักการทำกิจกรรมในด้านการแสดงออกนะคะคือเป็นดัมเมเยอร์เกือบทุกปีนะคะชอบมากแบบมีความสุขเวลาแบบไปซ้อมแบบตึบโยนปึ๊บอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็แบบคุณแม่ก็จะแบบจัดเต็มมากชอบมากที่ให้ลูกสาวได้ทำกิจกรรมก็จะเตรียมตัดชุดข้อที่ 40 นะคะคุณแม่เนี่ยอยากให้ตี้เป็นนางสาวไทยค่ะแต่พอโตขึ้นนะคะส่วนสูงมันก็ไม่ตอบโจทย์นะคะก็เริ่มอยากจะให้รู้สึกว่าอยากให้ลูกเป็นแนวสายนักการแสดงมากกว่านี่นะคะ แต่ว่าโตมาก็กลายเป็นแม่ค้า ข้อ 41 นะคะสเปคผู้ชายที่ชอบ ในแต่ละช่วงอายุก็จะชอบไม่เหมือนกันสาวๆมหาลัยเราก็จะชอบผู้ชายที่ต้องชอบคนหล่อหน้าตาดีแหละเนาะแต่ว่าแฟนที่ผ่านมาก็จะส่วนมากเป็นเพื่อนเป็นแนวแบบว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนทั้งนั้นเลยไม่เคยมีแฟนที่แบบเป็นคนโดดเด่นด้านความหล่อพอสักโตขึ้นก็มีความรู้สึกว่าอยากมีแฟนเป็นผู้ใหญ่ไกด์เราไปในทางที่ดีมีความแบบไม่งี่เง่านู่นนี่นั่นจนสุดท้ายแล้วบรรลุได้ว่าคนที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยจริงๆเนี่ยควรจะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ตรงกันนะคะมีฐานะไปในทิศทางเดียวกันถ้ามีเด็กๆถามว่ามันจำเป็นไหมลองคิดตามนะปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นสมมติว่าถ้าเราคบกับผู้ชายที่ฐานะด้อยกว่าเยอะๆแล้วถ้าเราจะไปท่องเที่ยวในที่ที่มันใช้ค่าใช้จ่ายที่เราสามารถจ่ายได้เขาไม่สามารถไปกับเราเราเป็นคนเดียวหรอหรือว่าเราต้องเลี้ยงเขาหรอนึกออกไหมมันก็จะเป็นเหตุผลว่าจริงๆเรื่องฐานะที่ควรจะแบบเสมอกันสามารถ spending power พอๆกันหรือว่ามีไลฟ์สไตล์ตรงกันเนี่ยมันถึงจำเป็นในการที่จะใช้ชีวิตคู่ให้มันสมูทนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับเราอะไรเงี้ยนั่นแหละ ข้อ 42 กิจกรรมยามว่างชอบทำอะไรคะ ทำงานค่ะ ไม่ได้ตลกเรื่องจริงกิจกรรมยามว่างคือทำงานค่ะ ข้อ 43 ในอนาคตนะคะ อยากมีลูกผู้หญิงหรือผู้ชายก่อนคะ จริงๆก็ได้หมดมีผู้หญิงแล้วก็มีผู้ชายแต่ว่าจริงๆแล้วก็อะไรก็ได้ไม่ซีเรียสถ้าลูกจะเป็น LGBT ค่ะที่เขาโอเคนะคะที่แบบไม่ซีเรียสเลยค่ะเพื่อที่รู้สึกว่ายุคใหม่เนี่ยมันเริ่มเป็นยุคแบบ genderless แล้วนะคะคือแบบเราชอบคนที่ตัวตนของเขาอ่ะไม่ได้แบ่งว่าเราชอบคนนี้เพราะเขาเป็นเพศอะไรอย่างนี้นะคะแล้วอย่างหนึ่งค่ะที่ก็มีเพื่อนที่แบบอย่างเงี้ยหลายๆคนก็เป็นคนเก่งคนดีคนน่ารักคือเราควรจะมองคนที่ตัวตนของเขามากกว่าที่ส่วนลึกของเขานะคะฉะนั้นเนี่ยไม่มายเลยเชิญค่ะคุณลูกมาจากเดี๋ยวแม่พาหมุนชุด ข้อ 44 ค่ะคติประจำใจคืออะไรบ้างเอ่ย คือใครด่าอย่าจมใครชมอย่าลอยนะคะที่เรามาอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียมีแบบผู้ติดตามเยอะๆเนี่ยก็จะเจอคำด่าที่มันแบบนอนเซนนะคำด่าที่แบบทำไมพูดแล้วดูแบบไม่ธรรมชาติคะทำไมแบบหน้าตาแบบไม่สวยเลยทำไมหน้าตาประหลาดก็คือด่าเรื่องหน้าตาคือแบบมันไม่มีอะไรไม่มากกว่านั้นเขาด่าแบบเนี่ยแล้วเราทำยังไงอะเปลี่ยนหัวหรอหรือว่ายังไงใช่ไหมคะถ้ามันเป็นคำที่มันหยาบคายแล้วก็ลบออกแล้วก็ไม่อยากจะให้แบบมีความไร้มารยาทหรือมีความแบบต่ำซามอยู่อะไรนะคะเพื่อให้ความแบบสิวิไลมันยังอยู่ในเพจของเราใช่ไหมแล้วก็ใครชมอย่าลอยเนี่ยก็เหมือนกันยุคโซเชียลมีเดียก็จะเจอคำชมยิ่งถ้าคนติดตามก็จะมีคำชมมากมายอลังการมันเป็นเหมือนมารยาทของ culture เราด้วยเนาะเราก็โอเครับฟังเข้าใจขอบคุณแต่เราไม่ได้แบบเอามาเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเรารู้สึกสูงขึ้นบินขึ้นทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเขาด่าในสิ่งที่แบบเราเป็นจริงๆอ่ะคอมเมนต์ในตำหนิควรจะปรับปรุงไม่ใช่ไปโกรธเขากลับ ข้อ 45 ของสะสมคืออะไรคะ TikTok
TikTok ตอนเด็กอะสะสมตุ๊กตาบาร์บี้คือชอบมากที่บ้านเนี่ยจะมีห้องนอนที่เป็นห้องนอนส่วนตัวของเราแต่เราไม่เคยนอนเลยค่ะเราจัดให้ห้องนั้นเป็นห้องของเล่นแล้วเราไปนอนกับคุณพ่อคุณแม่แต่พอโตขึ้นเนี่ยความซื้อของไร้สาระเนี่ยมันลดลงเยอะมากเพราะว่ามีชีวิตที่ได้ย้ายที่พักพิงบ่อยๆมันทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าของที่เราซื้อมาแบบของกระจุกกระจิกตุ๊กตาสุดท้ายมันเป็นกลายเป็นขยะแล้วมันก็เป็นของที่เราเสียเงินไปเปล่าๆถ้าเราเก็บเป็นเงินอะมันยังเป็นมูลค่านึกออกไหมปัจจุบันก็เลยสะสมแค่เงินค่ะ ข้อที่ 47 นะคะ สิ่งที่คิดว่าแอดเวนเจอร์ที่สุดในชีวิตที่เคยทำมามีอะไรบ้าง โดดสกายไดรฟ์ที่นิวซีแลนด์ค่ะสูงมากคือจำไม่ได้แล้วกี่ฟีตแต่เป็นแบบจำนวนฟีตที่สูงที่สุดมันจะมีระดับนี้แล้วก็ระดับนี้แต่เราเลือกเอาอันที่สูงที่สุดอะฟีลลิ่งตอนที่โดดขอเล่านิดนึงว่า เราจะต้องเหมือนใส่อุปกรณ์เครื่องบินก็จะแบบเป็นลำเล็กๆอ่ะแล้วทุกคนก็นั่งเป็นได้แค่1 แถว 2 แถวก็คือเต็มแล้วก็แบบนั่งหดๆแล้วระหว่างขึ้นไปเสียงเครื่องบินก็ดังมากเราต้องใส่แบบปิดหูใช่ไหมคะพอถึงประมาณ 1,500 ฟีตมาที่เซตแรกเลือกซื้อในแบบแพ็กเกจความสูงเท่านี้ต้องโดดลงไปอ่ะกระโดดลงไปแล้วก็มองไปคือคิดในใจก็พูดกับพี่ได้ว่าแบบทำไมเราไม่เอาแค่ความสูงนี้วะเราจะเอาอันสูงสุดไปเพื่ออะไรแบบคือแค่นี้ก็แบบไม่ไหวแล้วอะมองเข้าไปคือโอ้โหเหวคือแบบตึกที่ว่าสูงๆอะก็คือแบบดูห่างไกลมากทุกคนแล้วแบบเราก็แบบโอ๊ยเพื่ออะไรเนี่ยคือทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยจะมีเหมือนอินสตรัคเตอร์เขาจะโดดตัวเราจะติดกับเขาแล้วก็แบบโดดไปพร้อมกันแล้วปิ้วแล้วแบบลงไปลึกๆแล้วลมมันค่อยกาง พอลงมาแล้วรู้สึกดีที่ได้ทำท้าทายตัวเองแล้วพอเราทำมันผ่านมาแล้วมันก็คือเป็นโมเมนต์หนึ่งอะเพราะว่าไปถึงตรงนั้นแล้วมันเป็นที่ที่ดีที่สุดในโลกที่จะโดดวิวต่างๆนานานะคะแต่จริงๆแล้วตอนสมัยเด็กอะชอบทำอะไรแบบหวาดเสียวตลอดนะเวลาไปเล่นเครื่องเล่นเสียวๆไวกิ้งคือชอบมากแต่พอเราโตขึ้นเนี่ยความรู้สึกแบบห่วงชีวิตอะมากขึ้นความรู้สึกว่าเรามีภาระนะเรามีแบบบริษัทนะเราจะตายไม่ได้อะไรเงี้ยการกระทำเหล่านี้มันก็มีความกล้าน้อยลงนะคะมีความแบบแคร์ถึงความมั่นคงของชีวิตและทรัพย์สินและร่างกายมากขึ้นค่ะข้อ 48 นะคะจบแล้วเย้แพตตี้เนี่ยมี multitasking skill แล้วกันค่ะทำได้หลายอย่างตัดต่อวิดีโอคือทำได้เลยนะตอนนี้ทำไม่ไหวนะคะไม่มีเวลาแต่ถ้าให้ทำมาทำได้สมัยก่อนเนี่ยตัดคลิปทำMV ให้แฟนนู่นนี่นั่นเรื่อง utilization นี่คือทำได้เลย Photoshop ใช้ได้ illustration ทำเป็นนะคะอย่างโลโก้ Travel with Catherine ที่ขึ้นตอนช่องท่องเที่ยวเขาที่ก็เป็นคนทำเองเป็นคนแบบดัดดราฟเองใน illustration นะคะแล้วก็ถ่ายรูปก็ทำได้นะคะอย่างหนึงที่ทำไม่ได้นะคะคือร้องเพลง ลองได้ในคีย์ของตัวเอง เคยเรียนร้องเพลงมาเยอะมากแต่ว่าแบบไม่สามารถร้องถูกคีย์ได้เลยอะตอนเนี้ยถ้าร้องเพลงได้พอนะคะก็จะแบบมาร้องเพลงให้สาวๆ YouTube ฟัง 49 นะคะเผื่อใครยังไม่รู้เผื่อว่าจะชวนคัตตี้ไปกินอะไรคัตตี้เป็นคนที่ทานทุกอย่างได้บนโลกใบนี้ที่มันทานแล้วไม่ตายแมลงทอดมาเจอกันได้จากกบกินได้นกพิราบเคยกินมาแล้วก็ตายก็กินได้คือกินได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยกบก็กินได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกินดินกินหินกินขี้ดินอะไรคือกันนะ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้เดี๋ยวตายนะจะบอกว่าแฟนแคทตี้นี่แหละคุณพี่ได้เนี่ยปลาร้าก็กินไม่ได้นั่นนี่อาหารอีสานกินไม่เป็นผักเยอะกินไม่ได้ผักเหม็นกินไม่ได้นะคะสรุปแล้วเผาแฟนข้อสุดท้ายแล้วค่ะตบมือก่อนการพูดข้อดีข้อเสียของตัวเองนี่เป็นอะไรที่เซนซิทีฟเพราะว่าชมมันก็เป็นการอวยไปหน่อยนะคะถ้าพูดข้อเสียไม่ครบก็เดี๋ยวเหมือนแบบเข้าข้างตัวเองเกินไปอ่ะต้องให้คุณครูช่วยเสนอแล้วกันข้อเสียอันดับหนึ่งเลยอ่ะเป็นคนตื่นสายค่ะแต่ถ้านอนเร็วตื่นเช้าแต่ส่วนมากจะหนักไปทางนอนดึกข้อเสียข้อที่2ที่ลืมอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะแบบลืมหยิบสิ่งนี้ออกจากบ้านเพื่อจะเป็นอัลไซเมอร์แบบว่าข้อ3เป็นคนขี้เบื่อง่ายอ่ะชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่าแฟนก็ยังคบมา10 ปีนะแปลว่าแฟนไม่น่าเบื่อละสิ เป็นคนแบบไม่ชอบรับข้อมูลหรือฟังอะไรที่ยืดยาวอ่ะขอแค่ใจความสำคัญเท่านั้นขอแบบว่าเข้าเรื่องเลยข้อเสียข้อที่5นะคะเป็นคนแบบชอบทำอะไรปุบปับไม่ค่อยแบบไม่มีแผนแบบชอบแผนทันทีชอบอะไรที่แบบเรียลไทม์มันก็จะมีผลกระทบนะกับคนที่ทำงานกับเราข้อดีนึกก่อนนึกยากกว่าเดิมอีกข้อดีนะคะเป็นคนขยันนะคะเป็นคนมีความอดทนสูงเป็นคนที่มีความไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะข้อดีคือนิ่งเลยอะตอนเนี้ยนึกไม่ออก มองในแง่บวก มองโลกในแง่บวก เวลาจะทะเลาะกับใครก็ไม่ค่อยทะเลาะเพราะว่าก็มีเหตุผลตลอดเวลาไม่รู้จะทะเลาะไปทำไมเป็นคนมีสติเวลามีปัญหาเข้ามาจะค่อนข้างนิ่งไล่ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นมองถึงวิธีแก้ไขฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่มันเกิดเนี่ยมันจะกลายเป็นแค่เรื่องเล็กมีความรับผิดชอบถ้าเกิดว่าทำอะไรมาแล้วอ่ะก็ต้องทำให้ได้ตามที่พูดค่ะคุณลูกค้าโอเคเหนื่อยมากทุกคนขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะก็น่าจะรู้จักกันมากขึ้นนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนแต่งหน้าสวยไหมวันนี้คุณ Lucky 7B นะคะแต่งให้ก็เป็นช่างแต่งหน้าคนโปรดของอาร์ตี้มี3 คน Lucky 7B พับพลอยแล้วก็พี่มดนะคะไปแล้วบ๊ายบาย